การเงินนะครับอาจารย์ก็อาจจะอยู่ในสภาวะที่แบบซุ่มเสี่ยงต่อการที่จะถูกโกงถูกล่อลวงถูกเอาเปรียบอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าคนจะมายืมตังค์ไม่ควรให้ยืมถ้าจะไปค้ำประกันใครไม่ควรค้ำประกันนึกออกไหมครับแต่ถ้าจำเป็นพ่อค้ำลูกพี่ค้ำน้องห้ามไม่ได้นะแต่ควรต้องชี้นำให้เขารู้สึกว่าอะไรก็แล้วแต่เซฟตัวเองที่สุดเพราะบางครั้งคำตอบบางคำตอบไม่ได้เข้าใจไหมบางคำถามไม่ต้องการขึ้นคำตอบแต่ถามแค่กูถามให้คุ้มเข้าใจไหมดังนั้นไพ่ใบนี้คืออะไรไหมการขาดสติถ้าจะค้ำต้องดูรายละเอียดของดีเทลของเรื่องราวแต่ละเรื่องมีสตอรี่ของมันอยู่นะต้องอ่านตรงนี้ให้ขาดด้วยโอเคไหมพี่สาวครับเรื่องเงินช่วงนี้อยู่ในภาวะติดขัดก็คือหน้ามืดตามัวแล้วล่ะพูดภาษาชาวบ้านมีโอกาสเป็นหนี้ไหมสูงมากเป็นหนี้ได้เลยไหมได้ทันทีเลยทำไมถึงได้เป็นหนี้หรือโอกาสสูงมากเลยครับเพราะสุดท้ายใบเนี้ยมันเสียมันคือการเสียล้มละลายได้ออริเขาบอกมาอย่างนั้นอะไรอีกครับพี่สาวก็คือเสียนี่ไม่ใช่ว่าเสียตัวเองเดือดร้อนกันหมดใช่ค่ะคนค้ำที่ลากมาเป็นไงบ้างโดนกันหมดบ้านถูกยึดอะไรอย่างเป็นอย่างนั้นเลยเพราะฉะนั้นต้องใช้สติให้มากแต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนที่เข้ามาต้องล้มละลายแต่คนที่มีโอกาสหรือเสี่ยงล้มละลายเจอคำถามมามันบอกว่าโดนหนักนะรีบไปประนอมนี่ดึงเชงให้ได้ที่นานที่สุดสุดท้ายไม่ใช่ไพ่บอกชีวิตจริงของธุรกรรมทางด้านการเงินเข้าใจยังในการถามตอบบางครั้งอย่าเอาแค่หน้าไพ่บอกหน้าไพ่ไม่ได้ซักเซสทุกเรื่องแต่ความจริงต่างหากอะไรอีกก็ตอนนี้ต้องคุมจิตใจให้ได้ตั้งสติให้มั่นตั้งสติประเมินสถานการณ์อะไรควรไม่ควรจดเพิ่มแก้ปัญหาด้วยหลักใกล้ชนะไกลพี่โจเรื่องความรักร้อยเลขกลพี่ครับใครจะอ่านนิยามในเรื่องความรักของมันมาตอบก็ได้คือว่าคนตอบก่อนได้เปรียบน่าจะหมดคือตั้งเหมือนกับว่าสนใจแต่ตัวเองไม่สนใจผู้อื่นโอเคใช่เพราะเลยไหมครับเอาแต่สนองกิเลสนิดตัวเองจนลืมไปว่าความรู้สึกคนรอบข้างเขาวุ่นวายเดือดร้อนเพราะเราด้วยไหมเขาทุกข์เพราะเราด้วยไหมถ้าเป็นชีวิตโชคใช่ครับพี่ยุ่นความรักใช้ตัวเองเป็นใหญ่ความรู้สึกตัวเองเป็นใหญ่ใช้อัตตาตัวเองเป็นหลักไม่สนใจคนรอบข้างถูกมันทำให้มีปัญหาไหมแต่หักได้ไหมทะเลาะได้ไหมได้แต่ถ้าความรักกำลังเกิดขึ้นล่ะถ้าความรักกำลังเกิดขึ้นช่วงภาวะเกิดขึ้นแปลว่ากำลังจะมีรักไปนี่จะตอบยังไงล่อลวงหลอกสร้างภาพนึกออกใช่ไหมล่ะสิ่งหนึ่งที่หมอดูไพ่ทุกที่หรือไพ่ทุกชนิดส่วนใหญ่จะมีประธานของไพ่แต่ไพ่เทพชุดนี้จะมีหลายประธาน2ประธาน3ประธานเห็นในภาพไหมชุดเหลืองเป็นยุทธจิระนั่งคนเดียวแต่ฝ่ายเสื้อออกสีชมพูเห็นไหมครับอันนั้นทุรโยชนั่งกับใครอีกคนหนึ่งที่เป็นลุงเป็นอะไรเป็นน้องก็เป็นลุงเขยอะไรอย่างเงี้ยนึกภาพไหมมันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่ามีผู้ช่วยคนโกงฝั่งโกงมีผู้ช่วยโกงแต่ฝั่งซื่อบื้อนั่งอยู่คนเดียวคิดว่าเขาเล่นซื่อบื้อแผนไม่ถึงแต่หลงตนภูมิไม่ถึงแต่หลงตัวอ่านด้วย
ลืมประเมินจุดยืนของตัวเอง อ่านไม่ออกเกมโกงของคนอื่นด้วย ดังนั้นในเรื่องความรักฟังไว้ก่อนนะ ถ้าเป็นฝ่ายรุกก็คือทุรโยชที่นั่งกับลุงแต่ถ้าเป็นฝ่ายเพียงพล้ำต้องอ่านอย่างยุทธจิระซึ่งเป็นเสื้อเหลืองแสดงว่า2 ภาพตรงนี้ มันผัดอะไรด้วยผัดประธานเข้าใจไหมต้องมองอะไรด้วยรู้ไหมโมเมนต์ของปัญหาและจุดยืนของลูกค้าเข้าใจยังแสดงว่าตัวตนคือทุกครั้งเวลาอ่านไพ่เราชอบอ่านว่าตัวลูกค้าคือประธานของภาพแต่สำหรับโชคไม่เอาความจริงมาด้วยว่าคุณเป็นต่อหรือคุณเป็นรองมันอยู่ที่ว่าคุณจะเอาตัวลูกค้าไว้จุดไหนถ้าตัวลูกค้ารู้สึกว่าเพี้ยงพล้ำมาแสดงว่าโดนมาแล้วแต่ถ้าฝ่ายฟังใหม่นะฟังใหม่ทุกคนฟังไพ่ใบเนี้ยมันซ่อนคำว่าเกิดขึ้นและตั้งอยู่ทุรโยชที่นั่งกัน2 คนเห็นไหมอันนั้นกำลังจะเริ่มโกงมันแปลว่าทำอะไรก็แล้วแต่ต้องมีข้อซิกแซกชั้นเชิงความเป็นต่อจึงจะทำแล้วจะสำเร็จได้ง่ายกว่าจริงไหมแต่ถ้าคนที่เกิดทำไปแล้วมีปัญหาต้องมาเป็นยุทธจิระแปลว่าต้องแก้หรือแก้ได้ยากแสดงว่าไพ่ใบนี้มันซ่อนอะไรไว้เกิดขึ้นกับตั้งอยู่แต่สุดท้ายผลของไพ่ใบนี้คือดับไปมันแปลว่าชิบหายเข้าใจเหตุผลไหมเพราะอะไรรู้ไหมประธานมันมี 2แต่บางอันประธานมี 3เราต้องดูด้วยว่าลูกค้าเขาอยู่จุดยืนไหนของประธานภาพมันอาจจะอ่านยากแต่เวลาจับพลิกได้แล้วคล่องกับมันนะเราจะอ่านได้เก่งและแม่นมากเพราะเราวางลำดับคนได้ถูกจริตของมันเข้าใจนะดังนั้นนะครับอ่านอย่างผู้เพียงพล้ำแก้ดึงสติแก้ไขยังไงเราจะมีวิธีคิดนำได้ตรงกว่าจริงไหมแต่อ่านอย่างผู้ได้เปรียบล่ะคนที่ต้องการชนะล่ะคุณต้องมีเล่ห์มีเหลี่ยมและมีคอนเนคชั่นเข้าใจยังถ้าเขาจะเริ่มทำธุรกิจเขาต้องมีคอนเนคชั่นเล่ห์เหลี่ยมชั้นเชิงหรือตัวช่วยพิเศษจะเป็นต่อในเกมนี้แต่ถ้าคุณหัวเดียวกระเทียมรีบเกมนี้ผมว่าเป็นล้อถ้าจะประมูลงานเหยียบตีนกับบริษัทอื่นบ้างสิเข้าใจยังแต่ถ้าคุณเดียวคุณโดนคนอื่นเหยียบเข้าใจยังแสดงว่าไพ่ใบนี้มี2 ความหมายจริงๆอ่ะไพ่อย่างโชคไม่มีความหมายดีอย่าง 100%ไม่มีความหมายร้ายอย่าง 100%มันอยู่ที่จุดยืนของคนกำลังจะบอกว่าอะไรรู้ไหมอ่านไพ่อย่างโชคใบเดียวตอบปัญหาได้ทุกเรื่องไม่ต้องมา2 ใบ 3 ใบตัดเพราะถ้าเราเก่งและละเอียดแล้วรายละเอียดมันพบพี่ยุ่นอะไรอีกความรักเหรอคะความรักครับความรักเจ้าขาอยู่ๆก็มาก็ให้ระวังไล่เรียนในเรื่องความรักค่ะอาจจะโดนหลอกถ้าเป็นผู้หญิงเน้นโดนหลอกแต่เป็นผู้หญิงเชี่ยวหลอกแดกคนอื่นต้องมองด้วยถ้าเป็นพิตตี้โคโยตี้หม้อโตโชหลอกแดกคนอื่นก็ฝากท้องแก้ผ้ากลับบ้านเลยนึกออกใช่ไหมครับแต่ถ้าประเภทที่ว่าปากกระโห้นิดหนึ่งนะชนเขื่อนแล้วมาเกยตื้นนึกออกไหมครับหน้าตาประมาณนี้ส่วนใหญ่จะถูกหลอกผลประโยชน์ได้ง่ายนึกออกใช่ไหมครับแต่นั้นต้องมองจุดขายของคนด้วยมาติดต่อว่าจะเอาลูกฝากหรือว่าตัวเองจะสอบโรงเรียนในร้อยแล้วบอกว่ามีการวิ่งเต้นช่วยได้อะไรได้เป็นไงบ้างมึงถูกหลอกไพ่ใบนี้คือการถูกหลอกนะแสดงว่าเน้นในน้ำหนักความถูกหลอกไปก่อนตรวจสอบให้จริงก่อนว่าจริงไหมอย่าไปเชื่ออะไรไม่ง่ายข่าวส่วนใหญ่เป็นข่าวลวงและข่าวลือต้องระวังไว้ให้ดีแต่เชื่อไปแล้วผิดพลาดจริงต้องระวังตรงนี้ไว้ด้วยสุขภาพอะไรครับพี่ต้นไพ่ใบนี้เขียนไว้เลยนักเลงนักกินนักเที่ยวนักเล่นนักรักดังนั้นความเสื่อมก็อยู่ในนักพวกนี้นักเลงนักกินนักเที่ยวนักเล่นนักรักดังนั้นถ้าจะเสื่อมเรื่องสุขภาพก็เสื่อมในนักพวกนี้ไงคนที่บ้าการพนัน
ส่วนใหญ่นะครับเหล้ายาปาปิ้งอบายมุขโลกีครบหมดนะ แล้วฟังใหม่ คนที่บ้าการพนันหรือคนที่โลภมากหรือละโมบคนพวกนี้นะใช้ชีวิตเสี่ยงดังนั้นความเสี่ยงของเขาคือความเกินพอดีคือกิเลสตัณหานำกิเลสกามกำดัดนำดังนั้นต้องระวังให้ดีนะสุขภาพมันคืออะไรการไม่ดูแลตัวเองและใช้ชีวิตอย่างหักโหมหรือบักโกงแค่นั้นเองพี่เชื่อไหมครับกินเหล้าเล่นการพนันได้ก็กินเหล้าเสียหนักกินหนักกว่าแล้วเวลายิ่งเล่นนานๆไปเป็นไงบ้างถูกโกงได้ง่ายมากเพราะสติมันเริ่มผ้าตามันเริ่มลายวางผิดวางถูกแล้วเดี๋ยวต้องอย่างเนี้ยใบนี้คือการพนันคือความเสี่ยงคือเลขกลถ้าเป็น7ตัวเรียกว่าอุบาทถ้าเป็นโหราศาสตร์เราเรียกว่าราหู ใส่เลขกำกับไปด้วยก็ได้เพื่อจะได้อ่านซ้อนกับมันให้เป็นจริงๆนะครับราหูทั้งเลข8และเลข4นะภาพเป็นพุธแต่เหลี่ยมเป็นราหูจบใบแรกที่เหลือไปอ่านเองไม่แค่เปิดมุมมองคิดให้มันไวขึ้นใบที่2หาต่อหน้าต่อไปคืออะไรหาหน้า98ค่ะน่ารักมากคราวนี้คนอื่นแม่งหาหน้าต่อไปรองรับแทนแล้วต้นสภาวะชื่อไพ่อะไรไม่ได้บางสถานการณ์ผิดถูกไม่ได้อยู่กับตัวเราแต่มันขึ้นอยู่กับปัจจัยรอบข้างเข้ามาทำให้คุณไม่ได้ตั้งตัวในสภาวะเช่นนี้สตรีแรงใจและศรัทธาจะช่วยให้แก้วิกฤตในสภาวะนี้ให้ผ่านไปได้ด้วยดีไปได้ก็ตามนั้นราคาก็ตามนะชื่อภาพโชคแปลภาษาโชคเองแล้วกันนะคำว่าเกินขอบเขตแห่งความเชื่อภาพใบนี้ทุรโยชน์นะครับเล่นการพนันจนเอาเมียมาเป็นตัวแทนของการพนันและสูญเสียฝ่ายพี่น้องตระกูลเกาลบเจ็บแค้นนางคนนี้มากเคยไปพูดดูถูกฟาม่าในพี่น้องตระกูลนี้ไว้ว่าพ่อตาบอดอย่างนู้นว่าตัวเองอย่างนี้ก็กลายเป็นว่าเจ็บแค้นผลคืออะไรไหมต้องการจะแก้แค้นให้สร้างความอับอายโดยอะไรไหมครับให้ถอดผ้าสาลีออกแต่ครั้งหนึ่งนางเราเรียกว่าเทาวตีนึกออกใช่ไหมครับก็ยังจำได้เลยได้เคยช่วยพระกฤษณะตอนมีดบาดเอาผ้าสาลีพันมือพระกฤษณะเลยให้พรเพราะตอนที่กำลังถูกถอดผ้าสาลีนะครับได้ระลึกถึงขอพรพระกฤษณะพระกฤษณะเคยประทานพรมาว่าจะให้ผ้าสาลีไม่รู้จบดังนั้นเวลาสองพี่น้องตระกูลเกาลบถอดเสื้อผ้าเท่าไหร่เสื้อผ้าก็ถูกประทานมาจากพระกฤษณะแสดงว่ายิ่งถอดผ้าก็ยิ่งงอกเกินออกมาเห็นในภาพไพ่ไหมพระกฤษณะจริงๆจะเป็นข้างบนพระกฤษณะยืนอยู่ลอยอยู่ในอากาศส่งสาลีประทานสาลีมาให้พี่ครับทำไมต้องสอนอย่างนี้รู้ไหมเวลาพี่กลับไปอ่านสตอรี่พี่จะเข้าใจกับมันได้ง่ายมากดังนั้นภาพใบนี้เราจะทายอะไรได้บ้างในเรื่องงานเงินความรักสุขภาพ
อย่าลืมนะ เราสามารถถ่ายอะไรได้ ทั้งสตอรี่ ภาพไพ่แล้วก็นัยยะเชิงสัญลักษณ์ พี่หมีก่อนไหม ขอได้เลยครับได้ จัดมา การถูกถ้าการงานครับ การถูกดูหมิ่นการถูกผู้ใหญ่รังแก การใช้คำว่านี้ดีกว่า ผู้ใหญ่ให้โอกาส เพราะพระศิษย์เป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมแต่ถูกเพื่อนร่วมงาน เพราะเป็นวัยใกล้เคียงกัน เพื่อนร่วมงานรังแก แต่มีคนเห็นใจและเข้าใจอยู่ นึกภาพออกไหมอย่างนี้ถือว่าใช่ แล้วพี่ต้นล่ะ ถึงเวลากอบโกยแล้วต้องกอบโกยเต็มที่ครับ ใครเป็นผู้กอบโกย พระ สองพี่น้องตระกูลเกาลบ ใช่ครับ น้องชายของธุรโยชน์หมายความว่า รีบสาวใหญ่เลย แต่สาวยังไงก็ยังไม่สำเร็จตามฝันนะ เพราะมันตั้งเป้าหมายต้องสาวให้หมดใช่ไหมครับ แต่สาวไม่ได้หมด แต่มันแปลว่าโอกาสมาก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ จับโอกาสตรงช่วงที่ แสดงว่าถ้าให้เก่งจริง ต้องมองสองสภาวะ ภาพนี้เป็นสองประธานนะ ผู้กระทำกับผู้ถูกเข้าใจยังผู้ถูกกลั่นแกล้งจะมีผู้ใหญ่อุปการะช่วยเหลือ ยังไม่อับจนสิ้นหนทางแต่ผู้กระทำได้ประโยชน์เน็ตๆแต่ประโยชน์นั้นอาจจะยังไม่ได้เป็นอย่างที่ตัวเองคาดหวังเข้าใจในอารมณ์อย่างนี้ไหมจะเสริมอะไรอีกพี่ต้น แต่การกระทำในจุดนี้ครับก็สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น ถูกเขาลากใครมา ลากกิษณะทำไมล่ะ ไปขอพรกิษณะมาช่วย แต่มีเขาช่วยไหมช่วย เห็นไหมสตอรี่ก็ดำเนิน ภาพไพ่ก็มีรายละเอียด เข้าใจในการอ่านไหมและสำคัญใช้ประโยชน์เลยไหมพี่หมีความจริงพูดด้วยความจริง เรื่องราวอย่ามาพูดในความจริง แต่จงแปลเรื่องราวให้เป็นความจริงที่ควรพูดเจ้าบัสนานๆเจ้าบัสมารีเควสไว้พี่โชค เดี๋ยวถามก่อนถ้าภาพนี้ผมมองเป็นว่ามี3ประธานได้ไหมครับเพราะพระกิษณะ พระกิษณะได้แต่ตัวจริงเห็นเด่นไหม เราเรียกว่าผู้เป็นเบื้องหลัง ไม่ใช่ประธานแต่เป็นผู้ช่วยประธาน อันนั้นได้ เข้าใจเหตุยังถ้าใครใช้ไพ่ยิปซีดูอยู่หรือใช้ไพ่เทพดูอยู่เราก็ดูอยู่ฟังก่อนนะจริงๆในหน้าไพ่มันมี2ประธาน3ประธานเป็นอย่างน้อยลองผัดประธานมันให้เป็นนะแล้วพี่จะมีคำพยากรณ์ได้คมขึ้นว่าพี่จะอย่าลืมนะคนที่ได้ไพ่ใบนี้มีคน2คนโดยประมาณแล้วลูกค้าเป็น2กลุ่มด้วยผู้โดนกระทำกับผู้ถูกผู้กระทำเขานึกออกใช่ไหมครับดังนั้นมันต้องดูด้วยว่าเขาได้ประโยชน์หรือเขาเสียประโยชน์นะเมื่อเขาได้หรือเสียเราต้องจับอะไรมาอยู่ในประธานหน้าไพ่แสดงว่าจุดยืนลูกค้าสำคัญไหมสำคัญแต่ทำไมหมอดูไม่คิดกันอย่างนี้ล่ะหมอดูคิดว่าถ้าเป็นไพ่ใบนี้เสียต้องเสียไปเลยก็ต้องทายร้ายไปเลยมันไม่จริงมันมีผู้ได้ประโยชน์ของมันอยู่กับผู้เสียประโยชน์ของมันอยู่อ่านกับมันให้ได้ ปัญหาคืออะไรนะพี่จะแย้งโชคว่าถ้าลูกค้าไม่บอกนะ ถ้าลูกค้าไม่บอกนะงั้นกูบอกให้ฟังพวกมึงไม่มีความน่าเคารพและเชื่อถือให้ลูกค้าเปิดใจต่างหากเพราะถ้าลูกค้ามาด้วยความอะไรเคารพศรัทธาแล้วต้องการแนวทางในชีวิตที่ดีเขาจะศรัทธาพี่เขาจะเล่าทุกอย่างให้ก่อเกิดประโยชน์กับตัวเขาเองแต่นอกจากตัวพี่ไม่น่าศรัทธาจึงมีแค่คนเข้ามาลองว่าแม่นไหมใครลองหมอดูด้วยกันนี่แหละแค่นั้นหมอดูมาวิธีอย่างเงี้ยไม่ได้เรื่องหรอกต้องอย่างกลัวแค่มาจับผิดวิธีอย่างนี้มองความจริงให้ได้อย่าลืมดูดวงด้วยศาสตร์ที่เจ๋งอย่าหลงศาสตร์ไม่เอานะแต่จงสร้างตัวเองให้เป็นที่น่าเคารพและศรัทธานับถือด้วยแล้วคนจะเห็นคุณค่าเราวันนี้ที่คนมาลองพี่เพราะเขาไม่เคารพและศรัทธาพี่เขาก็เลยอยากมองว่ามันทายได้ไหมมันเหมือนกูไหมอย่าว่าแต่หมอดูจบใหม่ๆมาลองเลยนะ
อาจารย์หมอดูก็เหมือนกันมาลองเองเพราะหลงตัวเองว่าเก่งเพราะเวลาดูเสร็จแล้วกูไงกูสอนกลับไปด้วย ต้องการโชว์พาวและอวดตน